G-Shock ราคาหลักพันกับ G-Shock ราคาหลักแสนเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้ราคาต่างกันได้ขนาดนั้นคลิปนี้มีคำตอบครับหลังจากที่ G-Shock เปิดตัวนาฬิการุ่น MRG B 2001 รุ่นนี้มานะครับก็เกิดความสงสัยจากหลายๆคนมากๆเลยนะครับว่าทำไม G-Shock เนี่ยถึงมีราคาหลักแสนเกือบจะ 200,000 บาทได้นะครับทั้งที่รุ่น GA 2001 รุ่นปกติที่เขาออกมาเนี่ยก็ 3-4 พันหรือว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นตัวเหล็กเนี่ยก็ประมาณสัก 7-8 พันเท่านั้นนะครับไม่ได้ราคากระโดดไปขนาดนั้นคลิปนี้ผมก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าความแตกต่างของรุ่นหลักพันกับหลักแสนมันคืออะไรซึ่งเรามาเริ่มจากรุ่นหลักพันกันก่อนเลยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทั้ง2เรือนนี้เนี่ยมันก็เป็นนาฬิกา G-Shock กลุ่มเดียวกันนะครับก็คือกลุ่ม GA 2001ที่วัสดุเนี่ยแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะอย่างตัวซ้ายเนี่ยคือตัว Original GA 2001เลยนะครับวัสดุทั้งหมดทั้งมวลของ GA 2001เนี่ยมันจะเป็นเรซินนะก็คือเป็นยางชนิดหนึ่งที่มีความยืดหยุ่นนะครับมีความเด้งๆเหนียวนิดนึงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการทำงานเครื่องด้านในเนี่ยจริงๆก็จะแทบไม่ต่างกับตัว GM 2001เลยซึ่งก็คือเป็นอีกร่างหนึ่งของ GA 2001นั่นเองนะครับโดยที่ GA 2001เนี่ยก็คือเป็น G-Shock ที่ขึ้นชื่อเรื่องความบางเบาใส่สบายนะถ้าเกิดผมวัดขนาดเคสไซส์เนี่ยตัวเรือนจะประมาณ45มิลความหนาอยู่ที่ 11.8 มิลเท่านั้นนะครับแล้วก็ลักทูลักเนี่ยจะออกมาประมาณ53มิลซึ่งก็ถือว่ายังไม่ได้กลางมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถ้าเกิดชั่งออกมาจะอยู่ที่ประมาณ 49.6 กรัมเท่านั้นเวลาใส่อยู่บนข้อมือก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าเป็น G-Shock เรือนหนึ่งที่ใส่ใช้งานได้สบายที่สุดนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมีความรัดข้อมือมากๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโอเวอร์ไซส์มากเหมือนกับนาฬิกา G-Shock รุ่นทั่วๆไปนะอย่าง GA 2001เนี่ยผมถือว่าเป็นนาฬิกา G-Shock ระดับ full size นะครับคือยังไม่ได้ย่อลงมาเป็น S series หรือว่าเป็นไซส์ผู้หญิงแต่ก็สามารถใส่ใช้งานได้ฟิตติ้งดีมากๆบนข้อมือเล็กเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่เฟรนลี่กับคนที่ข้อมือเล็กมากๆนะครับแต่แน่นอนเรื่องวัสดุเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบวัสดุเชิงที่มันจะเป็นแนวพลาสติกอยู่เวลาใส่เนี่ยมันก็จะมีความเบามีความรู้สึกว่าเป็นนาฬิกาสปอร์ตนาฬิกาแฟชั่นนาฬิกาที่มีความเป็นของเล่นประมาณหนึ่งนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะให้นิยามเนี่ย GA 2001 รุ่นปกติมันคือนาฬิกาแฟชั่นที่เน้นใส่ใช้งานแบบไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากแล้วก็ไม่นิดความพรีเมียมไม่นิดความลักชัวรี่มากเป็นนาฬิกาสายลุยอย่างแท้จริงนะครับซื้อให้เด็กใส่ได้หรือว่าผู้ใหญ่ที่จะเอาแบบไปต่างประเทศไปในสถานที่ที่เราไม่ต้องการความระวังตัวใดๆเลยนะครับนาฬิกาจะชนนั่นชนนี่อย่างเงี้ยจะฟาดพื้นจะเคาะนั่นเคาะนี่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนี่คือคำตอบนะครับอันนี้คือนาฬิกาที่ไปได้กับทุกสถานการณ์มากๆก็มีกลุ่มตลาดชัดเจนนะครับก็คือสายลุยสายแฟชั่นนั่นเองส่วนต่อมาเนี่ยก็คือกลุ่ม GM 2001นะครับ GM 2001เนี่ยเรียกว่าเป็นการนำเอา GA 2001ตัวเมื่อกี้มาปรับปรุงหน้าตานิดหน่อยนะครับด้วยการเปลี่ยนตัววัสดุเนี่ยเป็นโลหะตรงตัวเคสแล้วก็ตัวสายเนี่ยเปลี่ยนลักษณะดีไซน์หน้าตานิดหน่อยแล้วก็ทำให้ดูพรีเมียมดูมีความลักชัวรี่มากขึ้นดังนั้นตัวเคสเนี่ยเรียกว่ามันก็จะมีการเกิดริ้วรอยขึ้นได้บ้างนะครับถ้าเกิดใช้งานเป็นนานๆแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องความคงทนเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็ต่างกันคนละแบบอย่างเรซินเนี่ยมันได้ตรงที่เราสามารถปล่อยให้มันล่วงแบบนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับสามารถกระแทกนู่นกระแทกนี่ได้เต็มที่แต่พอมันเป็นโลหะเป็นสตีลแล้วปั๊บเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเอาไปกระแทกได้แบบจริงจังขนาดนั้นละนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเนื้อที่แบบมีความยุบได้มีรอยเกิดขึ้นได้แล้วก็มีการต้องดูแลรักษามันมากขึ้นแต่ว่าด้านในเนี่ยตัวเครื่องโมดูลทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนกับตัว GA 2001 เมื่อกี้เลยแต่ว่าเนี่ยลองดูนะมันก็จะเหมือนแบบเปลี่ยนแค่ตัวเคสด้านนอกอะเปลี่ยนกรอบด้านนอกคือถ้าเกิดหยิบ GA 2001 ตัวเดิมมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโครงด้านในเป็นสีดำๆเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าโครงด้านในเหมือนเดิมทุกประการเปลี่ยนแค่เคสด้านนอกเท่านั้นเองซึ่งวัสดุเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับเป็นตัว stainless steel ชุบด้านชุบเงาก็แล้วแต่ซีรีส์แล้วแต่โมเดลกันไปแล้วก็สายเนี่ยจะมาดูมีความแข็งแรงมีความเด้งๆมากขึ้นนะครับคือตัวเนื้อสายเนี่ยดูสมบุกสมบันมากขึ้นประมาณนึงเลยส่วนเรื่องไซส์ยังไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะขนาดตัวเรือนก็ยังประมาณแถวๆ45มิลเหมือนเดิมนะครับความหนาเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้ๆเดิมนะครับ11มิลกว่าส่วนลักทูลักเรือนนี้จะกลางกว่ารุ่นเมื่อกี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับรุ่นเมื่อกี้ประมาณ52ตัวนี้ไป58เลยเพราะว่ามันมีส่วนที่แบบเหมือนทำมาเป็นลอนหยักๆเพื่อให้มันแบบมีความต่อเนื่องกับตัวเคสดูมีดีเทลมากขึ้นส่วนน้ำหนักเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับขึ้นมาประมาณ71กรัมส่วนเรื่องฟิตติ้งตอนอยู่บนข้อมือต้องบอกว่าตัว GA 2001 รุ่นปกติเนี่ยฟิตติ้งดีกว่านะคือมันไม่รู้สึกว่ามันมีอะไรยื่นออกมามีสเปซอะไรมาเท่ากับเรือนนี้นะครับตัวเนี้ยจะรู้สึกว่าสายมันเกินมานิดนึงแล้วก็ตัวตรงเนี้ยที่มันเป็นแบบการตัดเหลี่ยมลงมามันทำให้มันเพิ่มพื้นที่บนข้อมือเยอะพอสมควรแต่ว่าความรู้สึกตอนสวมใส่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นนาฬิกาที่มันจริงจังมากขึ้นแล้วก็ดูมีความหรูขึ้นอีกประมาณนึงนะครับแต่ว่าคุณภาพโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ยังอยู่บนสแตนดาร์ดของ Casio G-Shock รุ่นแฟชั่นรุ่นมาตรฐานนะที่ก็ถือว่าทำมันเนียบละแต่ว่ายังไม่ได้มี texture หรือวัสดุอะไรใดๆที่มันพรีเมียมมากขึ้นนะครับคือเอาง่ายๆว่าตามตรงก็คือเหมือนกับเอารุ่นนี้ไปเปลี่ยนตัวกรอบให้เป็นตัวเหล็กมาหุ้มเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากดังนั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมก็
ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมก็คือเป็นนาฬิกาแฟชั่นที่สามารถใส่ใช้งานได้แบบทนแต่อาจจะต้องดูแลมากกว่ารุ่นที่เป็นเรซินนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเอาตามความเป็นจริงเราก็สามารถเอาไปชนนั่นชนนี่ได้อยู่ดีนะครับซึ่งถ้าเกิดมันจะเกิดรอยเกิดอะไรแบบนี้เราก็จะไม่ซีเรียสอะไรมันมากมันก็ยังเป็นนาฬิกาสายลุยได้อยู่เหมือนเดิมอ่ะไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องมาดูแลรักษาอะไรมากขึ้นนะครับซึ่งถัดมานะครับลองเอามาเทียบกับซีรีส์ MRG เลยนะครับสังเกตดูนะว่าถึงแม้ว่าหน้าตาภาพรวมมันจะคล้ายๆกันนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยดีเทลไม่เหมือนกันเลยนะเพื่อนๆคืออย่างตัวเคสของรุ่นที่มันเป็น GM อ่ะไม่ว่าจะเป็นพวก GM 2001หรือว่าพวกที่เป็น Full Metal สายเหล็กด้วยนะครับตัวเคสเขาเนี่ยจะมาเป็นแนวแบบชิ้นเดียวแบบนี้เพื่อนๆลองดูนะลักษณะตัวเคสเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นหน้ากาก1ชิ้นอะที่เอามาสวมลงไปบนเครื่องเรซินนะครับจะไม่มีการแยกชิ้นส่วนอะไรใดๆออกมาเลยแต่ว่า MRG เนี่ยสังเกตดูว่าไอ้แต่ละชิ้นตรงเนี้ยมันจะมีการแยกเลเยอร์หมดเลยนะครับอย่างเงี้ยส่วนที่เป็นฟินรอบๆตรงนี้นะครับมันก็จะแยกชิ้นส่วนมาเพื่อให้มันสามารถมีการรับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นเวลามันชนนั่นชนนี่เนี่ยคือชิ้นส่วนด้านในเนี่ยมันจะได้รับการปกป้องได้ดีมากขึ้นกว่าตัวพวกนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยคือเวลามันเจอแรงชนอะไรใดๆอ่ะมันก็เหมือนกับรับแรงกระแทกเข้าไปเต็มๆไม่มีตัวซับในเลยแล้วก็สังเกตดูว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยโมดูลก็จะต่างกันเยอะประมาณหนึ่งนะครับคือเรียกว่าแยกโมดูลกันเลยนะครับตัวด้านขวาเนี่ยก็คือจะตัดพวกหน้าจอดิจิตอลออกเลยแล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยความเนี้ยบก็คือต่างกันหลายขุมเลยนะครับเพื่อนๆคือตัวที่เป็น GM 2001เนี่ยต่อให้เป็นรุ่นที่มันมีราคาขนาดไหนอ่ะมันก็จะเป็นหน้าปัดที่แบบธรรมดานะคือยังไม่ได้มีดีเทลอะไรเยอะอาจจะมีริ้วมีนู่นมีนี่บ้างแต่ว่าตัว MRG เนี่ยสังเกตดูว่าหน้าปัดเขาอ่ะจะมีเลเยอร์ที่มันฉีกออกไปเลยนะครับจะเป็นลายคิกุมินะครับที่เป็นเทคนิคการต่อไม้ของญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะครับเอามาทำเป็นฟินที่มีมิติดูมีความเล่นแสงได้ดีมากๆหรือแม้แต่ความเนี้ยบของตัวเข็มนะเพื่อนๆลองดูนะคือการขัดเงาตัวเข็มนะครับอย่างรุ่นปกติเนี่ยเราลองดูปั๊บเนี่ยโอเคมันก็เนี้ยประมาณนึงแล้วนะแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้มีการเล่นมิติเล่นเลเยอร์ที่มันดูหวือหวาอะไรเป็นเข็มเรียบๆธรรมดานะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็เสร็จแฟลตเลยแต่ว่าพอมาดู MRG นะจะเห็นว่ามันจะมีการเล่นเป็นสันนะครับเห็นความเงาเห็นความสะท้อนแสงคือเข็มดูมีความซับซ้อนมากกว่าเยอะหรือแม้แต่ตัวมาร์กเกอร์หลักชั่วโมงรอบๆนะเพื่อนๆลองดูมาร์กเกอร์ปกติมันก็จะมาแบบเป็นเหลี่ยมๆธรรมดานะครับแต่อันเนี้ยจะมีความนูนมีความเล่นเงามิติของมาร์กเกอร์เนี่ยก็คือคนละชั้นกันเลยนะครับดังนั้นเทียบกันไม่ได้เลยนะระหว่างตัวธรรมดากับตัวปกติคือความพรีเมียมเนี่ยคนละเรื่องแล้วก็วัสดุตัวเคสเนี่ยก็ต่างกันเยอะนะอย่าง MRG อ่ะตัวขอบจะใช้เป็นโคบาเลียนซึ่งมีความแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยก็ไทเทเนียมนะครับตัวเรือนก็ไทเทเนียมดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นนาฬิกาที่ดูแบบฟูลไซส์แบบนี้นะครับดูเป็นโลหะเต็มๆเลยแต่พอเราเอาไปชั่งปั๊บเนี่ยน้ำหนักจะประมาณ106 กรัมนะครับหรือว่าพวกฝาหลังนะครับเพื่อนๆลองดูแค่ความแตกต่างของฝาหลังนะก็จะเห็นถึงคุณภาพที่มันแตกต่างกันมากๆนะครับ MRG เนี่ยจะมาดูจริงจังมากนะครับฝาหลังยังเนี้ยบเลยแต่ว่าตัว GM เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบฝาหลังธรรมดาเลยปิดทึบขันเกลียวมาเหมือนกับที่เราเจอได้ทั่วไปนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มีความแตกต่างกันสุดๆแต่สิ่งที่ตัว MRG เนี่ยจะยังสู้อีก2เรือนนั้นไม่ได้นะก็คือเรื่องของฟิตติ้งนะครับคือโอเคขนาดเคสไซส์อ่ะมันประมาณ45มิลใกล้ๆกันก็จริงแต่ความหนาเนี่ยไอตัว MRG เนี่ยหนากว่าเยอะนะครับมาประมาณ 13.7 มิลละก็คือหนากว่าประมาณ2มิลเลยแล้วก็สิ่งที่มันเป็นนัยยะจริงเนี่ยคือเรื่องลักทูลักนะเพื่อนๆด้วยความที่ข้อแรกมันแบบแทงมาแบบเนี้ยลักทูลักก็เลยจะกางเยอะออกมาประมาณ60มิลซึ่งตรงนี้แหละทำให้เวลาสวมใส่มันไม่ได้เฟรนลี่กับคนข้อมือเล็กมากเท่าไหร่นะครับอย่างผมเองอ่ะเวลาผมใส่ผมก็จะรู้สึกนะว่ามันกางออกมาเยอะพอสมควรถ้ามันหุบลงได้อีกประมาณสักมิลนึงอ่ะผมว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะนะครับอย่างเงี้ยเวลามองจากด้านบนจะเห็นเลยว่าโอ้โหด้านล่างนี้แบบมีพื้นที่แทงบนแทงล่างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดไปเทียบกับตัว GA 2001นะถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กผมจะเชียร์ GA 2001หรือแม้แต่รุ่น GM เนี่ยมันจะใส่ได้ดีมากกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอันนี้มันจะไม่มีนัยยะละอันนี้ยังไงก็ใส่ได้ความฟิตติ้งก็จะดีเหมือนกันทั้ง2เรือนละดังนั้นโดยสรุปเลยนะครับว่าไอ้เรือนเนี้ยมันแตกต่างกับรุ่น GM 2001หรือว่า GA 2001ยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าแตกต่างทุกตรงนะครับเพราะว่าวัสดุตัวเรือนหน้าตาด้านในทุกอย่างการผลิตเรียกว่าเหมือนเป็นคนละซีรีส์กันเลยดีกว่านะคือเหมือนกับทำขึ้นมาใหม่เลยโดยที่ไม่มีการใช้อะไรจาก GA 2001เลยทุกอย่างแตกต่างกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเหมือนกันน่ะมีแค่อย่างเดียวเลยคือเรื่องของฟีลลิ่งหน้าตาที่โครงสร้างความเป็นแบบแปดเหลี่ยมของตัวขอบเบเซลลักษณะหน้าตาโดยภาพรวมมีความใกล้กันแต่การขึ้นรูปการขึ้นโมการผลิตทุกอย่างคือใหม่หมด all new เลยอะไรประมาณนั้นนะซึ่งแน่นอนว่าก็จะไปเจาะกลุ่มคนที่อยากได้นาฬิกาที่หน้าตาเป็น GA 2001อยู่แต่ว่าขอแบบพรีเมียมเต็มไปเลยนะครับวัสดุทุกอย่างขอแบบท็อปที่สุดของไลน์อัพละแล้วก็การใช้งานเนี่ยแน่นอนว่าถึงแม้ว่ามันจะมีสเปคในการปกป้องการกระแทกได้แต่คนที่ใช้นาฬิกากลุ่มนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่กลุ่มที่แบบเอานาฬิกาไปลุยเอาแบบไปทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์หรือว่าจะเอาไปแบบโยนเล่นอะไรแบบเนี้ยก็คงไม่ได้แบบ
เอาไปทำอะไรแบบนี้แล้วนะครับคงเป็นคนที่ใส่นาฬิกาที่มันจริงจังมากขึ้นแล้วก็ต้องการความลักชัวรี่ขั้นสุดความสวยงามขั้นสุดโดยที่ก็ต้องดูแลรักษากันมากขึ้นถึงแม้วัสดุเขาเนี่ยจะทนทานต่อรอยขีดข่วนมากๆแต่ก็เชื่อแหละว่าคนใช้เรือนนี้ก็คงไม่อยากให้มันเป็นรอยนะครับก็อาจจะต้องจริงจังกับการใส่มากขึ้นสเต็ปหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็แน่นอนเรื่องราคาค่าตัวที่มันจาก 3,000 ไปเป็น 170,000 เนี่ยมันคือการก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับคนสะสมนาฬิกานะแต่ก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนที่เป็นสาวก G-Shock พันธุ์แท้ที่เก็บมาทุกเรือนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการจะเก็บเรือนเล็กๆแบบนี้ให้ได้ทุกสีอ่ะเผลอๆใช้เงินมากกว่าซื้อเรือนนี้เรือนเดียวอีกนะครับคือนาฬิกา G-Shock มันออกมาทุกเดือนจริงๆคือถ้าเกิดเก็บแบบเนี้ยเรือนละ 3,000 แต่ถ้าเกิดมี100เรือนก็ 300,000 แล้วนะเพื่อนๆผมว่ามันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรถ้าเกิดคนที่เก็บสะสม G-Shock จริงๆเขาจะซื้อมันก็ซื้อได้อยู่แล้วนะครับสำหรับค่าตัวประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความแตกต่างแล้วก็เป็นรายละเอียดของนาฬิกาแต่ละช่วงราคาถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนกันแต่ว่าดีเทลเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอย่างที่ให้ดูไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสงสัยกันอยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ